สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเมนูที่แนนจะนำมาเสนอก็คือเมนูวุ้นลำไยอัญมณีค่ะซึ่งปกติแล้วเราทานก็จะเป็นลำไยธรรมดาทั่วไปวันนี้เราจะมาเพิ่มมูลค่าให้มันค่ะซึ่งก็นอกจากอร่อยแล้วหน้าตาก็สวยงามด้วยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูวุ้นลำไยอัญมณีนะคะก็จะมีลำไยวุ้นเยลลี่สีต่างๆค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูวุ้นลำไยอัญมณีกันค่ะเราจะเริ่มจากการแกะลำไยนะคะเราจะเอาเม็ดด้านในมันออกค่ะโดยที่ไม่ให้เนื้อนะคะขาดออกจากกันใช้เป็นช้อนแบบนี้นะคะใช้ปลายช้อนค่อยๆดันออกนี้ค่ะพยายามอย่าให้มันขาดพอเม็ดนะคะหลุดออกจากขั้วแล้วก็เอาช้อนงัดออกมาค่ะก็จะได้แบบนี้ค่ะก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะค่ะตอนนี้นะคะแนนก็แกะลำไยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวเยลลี่กันต่อค่ะและนี่นะคะก็คือเยลลี่นะคะที่เราเอาเข้าเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็จะมาหยอดใส่ตัวลำไยกันเลยต้องขั้นตอนนี้นะคะต้องทำเร็วนิดนึงเพราะว่าตัวเยลลี่อะค่ะมันจะคืนตัวง่ายนิดนึงจะเย็นจะเรียนเร็วก็ใช้เป็นหลอดบีบนะคะในระหว่างทำนะคะถ้าเกิดเยลลี่เนี่ยเกิดคืนตัวนะคะแข็งตัวแล้วก็สามารถเอาเข้าเวฟได้เหมือนเดิมค่ะหยอดไปเรื่อยๆจนครบทุกสีนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะพักเอาไว้ประมาณ30 นาทีนะคะหรือว่าถ้าใครแบบอยากทานเลยแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูวุ้นลำไยอัญมณีนะคะก็ลองทำให้เด็กๆทานนะคะรับรองว่าติดใจกันแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ